เวลาที่เราเริ่มวาดภาพเนี่ยแล้วคงจะวาดตัวละครหน้าตรงได้สวยที่สุดใช่หรือเปล่าคะแต่ว่าทุกคนไม่รู้สึกหรอว่าภาพแบบนั้นมันน่าเบื่อสไตล์ภาพติดปัดเนี่ยจากนั้นก็นึกได้ว่าภาพนี้อาจจะขาดฉากไปก็ได้ต่อมาก็เลยจัดเต็มมีอะไรก็ยัดเป็นฉากให้มันเลยปรากฏว่าภาพมันหลายตาเหลือเกินรู้สึกตึงเกินไปน้อยไปก็ไม่สวยมากไปก็ไม่สวยอีกมันความว่ายังไงกันเนี่ยแต่เมื่อหลินได้รู้จักคำว่าองค์ประกอบภาพปัญหาเหล่านี้ก็หมดไปหากเราจัดวางสิ่งต่างๆในภาพได้อย่างเหมาะสมและมีองค์ประกอบที่ดูดีแล้วก็ไม่ต้องวาดเยอะวาดแค่ให้พอมีพอเพียงก็สามารถทำให้ภาพของเราดูดีขึ้นได้ทันตาเลยค่ะแหมองค์ประกอบภาพมันคืออะไรเหรอมันก็คือการจัดเรียงส่วนประกอบต่างๆของภาพเพื่อให้ภาพโดยรวมดูสวยและดึงดูดสายตาผู้ชมไปที่จุดใดจุดหนึ่งของภาพนั่นเองค่ะก่อนอื่นลินก็ขออธิบายหลักการว่าทำไมองค์ประกอบภาพถึงสำคัญนะคะทุกคนเคยไปนั่งดูขบวนพาเหรดเปิดตัวของโอลิมปิกกันไหมคะเวลาเรามองขบวนพาเหรดพวกนี้เราก็จะเห็นแค่คนที่เดินอยู่บนสนามเขาจัดขบวนกันเป็นรูปอะไรใช่ไหมเวลาเรามองเราไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าคนที่เดินอยู่เหล่านั้นหน้าตายังไงเชื้อชาติอะไรผมดำผมทองภายใน 0.1 วินาทีแรกที่เรามองเข้าไปเราก็จะเห็นแต่ว่าพวกเขาเดินจัดขบวนเป็นรูปอะไรอยู่เท่านั้นเองในเรื่องการวาดภาพก็เช่นกันค่ะในขณะที่เราวาดแล้วก็คงจะจดจ่อกับตำแหน่งที่เราวาดอยู่ใช่ไหมเนี่ยเราวาดสี่เหลี่ยมนะเราจดจ่อแค่การวาดสี่เหลี่ยมให้มันมีด้านเท่ากันทุกด้านเหลี่ยมตรงสวยงามแต่ว่าจริงๆแล้วเรากำลังวาดสี่เหลี่ยมวางเรียงตัวกันเป็นวงกลมแบบนี้ตั้ง5เราไม่ควรเสียเวลาวาดสี่เหลี่ยมให้มันดูดีก่อนและควรเริ่มต้นวาดวงกลมเป็นโค้งเอาไว้ก่อนแล้วค่อยวาดสี่เหลี่ยมทั้งหมดค่ะเพราะว่าดวงตามนุษย์ไม่สามารถสังเกตรายละเอียดของส่วนที่ประกอบกันเป็นภาพใหญ่ๆได้ภายในเวลา 0.1 วินาทีแรกหรอกนะคะถ้าภาพของคุณไม่สามารถดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้ภายใน 0.1 วินาทีแรกภาพของคุณก็แพ้แล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นถึงเราจะวาดมนุษย์หรือรูปร่างที่ซับซ้อนแต่ถ้าเราเรียงท่าทางและเสื้อผ้ากับมุมมองต่างๆให้มันใกล้เคียงกับภาพเรขาคณิตอย่างสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมไม่ก็วงกลมซึ่งจะทำให้สมองของผู้ชมรับรู้รูปทรงได้ง่ายขึ้นทำให้ภาพดูง่ายและสบายตาและดึงดูดสายตาของผู้ชมได้นานขึ้นเมื่อผู้ชมมองนานขึ้นก็จะค่อยๆเห็นรายละเอียดที่ผู้วาดแอบใส่ลงไปทำให้ภาพนี้ดูดีมีความหมายขึ้นนะคะโอ้โหนักวิทย์อย่างลินตั้งสมมติฐานเอาไว้ขนาดนี้มันจะต้องถูกอย่างแน่นอนแน่นอนว่าแค่วางเรียงสิ่งต่างๆให้เป็นรูปร่างง่ายๆแบบใดแบบหนึ่งมันก็ไม่พอหรอกนะคะถ้าเราไม่สามารถทำให้รูปร่างนั้นโดยรวมเด่นชัดขึ้นมาได้เช่นถ้าเราเรียงทุกอย่างเต็มภาพไปหมดแล้วไม่มี focal point ในภาพเลยผู้ชมก็จะตาลายไม่รู้จะโฟกัสสายตาไปที่จุดไหนแล้วก็จะเมินภาพของเราไปในที่สุดสิ่งที่จะมาช่วยในเรื่องนี้ก็คือ visual hierarchy นั่นเองvisual hierarchy เนี่ยก็จะเป็นหลักการเรียงสิ่งต่างๆให้แสดงถึงความสำคัญของสิ่งนั้นๆภายในภาพนะคะซึ่งลิงก็จะสรุปหลักการที่ทุกคนสามารถหยิบมาใช้สอยได้ดังต่อไปนี้ 1. ขนาดสมมุติว่าเรามีวงกลม3อันแบบนี้แล้วแต่ละวงขนาดต่างกันวงกลมที่ขนาดใหญ่ที่สุดก็จะดูเด่นที่สุดและภาพที่วงกลมขนาดต่างกันก็จะมีจุดน่าสนใจมากกว่าภาพแรกนะคะ 2. การทับกันจากภาพเดิมวงกลม3วงนะคะถ้าเราวางแบบนี้ขนาดเท่าๆกันมันก็จะดูไม่มีวงกลมไหนเด่นใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราเอามาทับกันวงกลมอันที่วางทับอันอื่นอยู่ก็จะดูเด่นที่สุดขึ้นมาหลักการนี้ก็เอามาใช้กับการที่วางวัตถุใกล้หรือไกลมุมกล้องได้อีกด้วยนะคะวัตถุที่อยู่ใกล้กล้องที่สุดเนี่ยก็จะดูเด่นที่สุดค่ะ 3. คอนทราสต์ลองดูภาพนี้นะคะในภาพมีวงกลมอันเดียวแต่ว่าสีฉากต่างกันอันที่มีคอนทราสต์เยอะสุดจะทำให้ผู้ชมแยกแยะรูปร่างได้ง่ายมองปุ๊บรู้ป่าว่าอะไรเด่นสุดในภาพนี้เทคนิคการวางคอนทราสต์นั้นสำคัญมากสำหรับการเพนติ้งเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังในส่วนนี้นะคะโดยปกติภาพที่มีความซับซ้อนขึ้นมาหน่อยจะสามารถแบ่งชั้นของคอนทราสต์ได้เป็น2ระดับดังนี้โฟกัสซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการโชว์คาแรคเตอร์ของเรานะคะแล้วก็มิดกราวด์อันสุดท้ายก็จะเป็นแบ็กกราวด์ค่ะบางภาพก็อาจจะมีแค่คาแรคเตอร์โฟกัสกับแบ็กกราวด์นะคะการแบ่งชั้นของคอนทราสต์ในเพนติ้งสามารถแบ่งได้ด้วย 1. ความเข้มของแสงเงาจะสังเกตเห็นว่าภาพนี้มี3ชั้นนะคะแล้วแต่ละชั้นความเข้มของแสงเงาก็ต่างกันบนตัวละครจะมีความชัดเจนของแสงและเงาที่สุดนะคะส่วนตรงมิดกราวด์เงาชัดเจนแต่ว่าแสงนั้นจะเบลอๆหน่อยค่ะและตรงแบ็กกราวด์เราจะไม่มีเงาเลยมีแต่แสงเห็นไหมคะแต่ละชั้นความเข้มแสงเงานั้นต่างกันมากเลยยิ่งต่างกันมากเท่าไหร่ยิ่งสวยค่ะต่อมาก็คือ 2. ความสดใสของสีความสดที่ว่านี้หมายถึงสีที่ไม่ถูกสีอื่นปนลงไปนะคะอย่างสีแดงสดๆก็คือสีแดงล้วนไม่มีผสมสีเหลืองหรือสีน้ำเงินเลยแต่ถ้าเป็นสีม่วงสด
ก็คือสีม่วงที่ไม่มีสีเหลืองผสมลงไปเลยค่ะอย่างในภาพตัวอย่างนี้สีบนตัวละครจะมีความสดกว่าสีที่ฉากกับไอศครีมนะคะทำให้ตัวละครดูโดดเด่นที่สุดในภาพค่ะ 3. ความหนาของเส้นส่วนใหญ่วิธีนี้จะใช้ที่ชั้นตัวละครหรือที่อยากให้เด่นที่สุดนะคะเราจะเน้นตัดเส้นให้รอบนอกตัวละครหนาๆนะคะและเส้นรายละเอียดภายในตัวละครก็จะเป็นเส้นบางๆค่ะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงเกี่ยวกับเรื่องเส้นก็คือเส้นของด้านที่อยู่ใกล้แสงจะบางกว่าเส้นที่อยู่ฝั่งเงานะคะและถ้าหากภาพมีฉากเส้นในฉากก็จะเป็นเส้นที่บางที่สุดหรือไม่มีเส้นเลยก็ได้ค่ะอย่างในภาพตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเส้นดินสอบางๆอ่อนๆนะคะด้วยหลักการเหล่านี้การทำให้รูปร่างที่ชัดเจนจนดึงดูดสายตาผู้คนก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปจบกันไปกับหลักการเบสิกที่ว่าองค์ประกอบภาพหน้าสำคัญยังไงและใช้ยังไงในส่วนของเบื้องต้นเสร็จแล้วนะคะต่อมาเราจะมาในส่วนของวิธีใช้องค์ประกอบภาพอย่างชาญฉลาดนั่นเองเมื่อกี้ยังใช้เบสิกยังไม่ฉลาดพอ อันแรกก็คือ Golden Ratio เพื่อนๆเคยอ่านเรื่องก้นหอยมรณะกันหรือเปล่าคะภายในเรื่องผู้คนจะคุ้มข้างให้กับรูปทรงของก้นหอยช่างสวยงามเหลือเกินใช่แล้วค่ะรูปทรงของก้นหอยนะมันเข้าทรงกับ Golden Ratio นั่นเองรูปทรงนี้ทุกคนสามารถพบเห็นได้ตามธรรมชาติทั่วไปทำให้ผู้คนที่พบเห็นได้หลงไหลเลยกับตัวคำสาปว่าไปนั่นซึ่งเราสามารถใช้หลักการนี้มาใส่ลงไปในภาพวาดของเราทำให้คนที่มองเห็นต้องหมดสะกดตากับมองก้นหอยวิธีใช้ก็คือเรียงสิ่งต่างๆให้ออกมาเป็นรูปร่างใกล้เคียงกับก้นหอยมรณะGolden Ratio นะคะหลักการก็ไม่ยากอะไรให้แบ่งภาพของคุณออกเป็น9ช่องแบบนี้แล้ววางสิ่งต่างๆให้ตรงจุดที่เป็นเส้นตัดอย่างน้อย3จุดค่ะเท่านี้เราก็จะได้สิ่งที่คล้ายๆ Golden Ratio แล้วนะคะหลักการนี้เราจะเรียกว่า Rule of Thirds ด้วยซ้ำในการแบ่งช่อง9ช่องเนี่ยเป็นหลักการของการที่เขาใช้ในการถ่ายรูปนะคะซึ่งการเรียงกันแบบนี้อาจจะยังเป็นก้นหอยได้ไม่ชัดพอเราสามารถนำหลักการของ leading line เข้ามาเสริมได้ด้วยค่ะซึ่งก็คือการแนบของที่เหมือนกับจะไปเอาเส้นทางอะค่ะแบบเป็น Golden Ratio แบบคล้ายๆก้นหอยหมุนวนๆเข้าไปนะคะหรือจะเอาเป็นสายตาคนในภาพก็ได้นะคะให้มองไปที่จุดก้นหอยหรือว่า Golden Ratio อะค่ะหลักต่อมาของวิธีการใช้องค์ประกอบภาพแบบ smart เท่ๆก็คือ framing ค่ะเป็นหลักที่ลินแอบเอามาใช้แบบสิ้นคิดบ่อยๆ วิธีใช้ก็คือภายในภาพก็จะมีกรอบอีกทีนึงนะคะและภายในกรอบเนี่ยแล้วก็วาดตัวคนหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะให้มันเด่นขึ้นมานะคะกรอบที่ว่านี้จะเป็นกรอบรูปกรอบหน้าต่างกรอบประตูหรือว่าเป็นถ้ำเลยก็ได้นะคะแต่จัดให้มุมมองของคนดูลอดเข้าไปในช่องเหล่านั้นให้พบกับส่วนโฟกัสของเราก็พอค่ะหลักนี้น่าจะง่ายกว่าแรกๆนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องมาเปลืองสมองว่าเราจะหาอะไรมาวางตำแหน่งให้มันกลายเป็นก้นหอยแล้วจะหาอะไรมาเป็นเส้นให้มันแบบเป็นก้นหอยแบบเนียนๆดีอันนี้กรอบก็คือกรอบตัวคนก็คือตัวคนง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เอาละค่ะแล้วมาปิดท้ายกันด้วยว่าวาดยังไงให้มีองค์ประกอบภาพกันดีกว่านะคะก่อนเราจะวาดเนี่ยแล้วก็ลองมาวางแผนด้วยการใช้ธัมบ์เนลนั่นเองค่ะก็แทนที่เราจะวาดบนกระดาษจริงก่อนแล้วก็จะไปวาดบนกระดาษทดก่อนนะคะด้วยภาพเล็กๆค่ะก็ลองวาดจัดฉากหลายๆฉากในธัมบ์เนลหลายๆอันแบบนี้ก็ได้แล้วเราก็เลือกอันที่ดูดีที่สุดมาสักอันค่ะจากนั้นก็วาดโครงร่างตามธัมบ์เนลเลยและตัวธัมบ์เนลเนี่ยเราก็จะเอามาแพนลงสีต่อได้ด้วยนะคะการลงสีในธัมบ์เนลเราก็จะเอามาเช็คดูว่าโฟกัสมิดกราวด์แบ็กกราวด์เนี่ยระดับความขาวดำเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็ลงหลายๆแบบโฟกัสอาจจะเข้มสุดมิดกราวด์อาจจะสว่างแล้วก็แบ็กกราวด์อาจจะมืดเราปรับดูค่ะว่าแต่ละชั้นมันควรจะต่างกันยังไงแล้วก็อาจจะวาดธัมบ์เนลเดิมซ้ำๆแล้วก็ลองหลายๆแบบก็ได้นะคะแล้วก็มาดูว่าคอนทราสต์แบบไหนดีที่สุดแล้วก็เลือกธัมบ์เนลคอนทราสต์มาอันหนึ่งที่มันดูดีที่สุดแล้วก็เอามาลงกับภาพจริงเราค่ะถ้าในธัมบ์เนลเรามืดๆเนี่ยแล้วก็จะลงโทนสีเย็นๆแล้วก็ออกมืดๆหน่อยลงไปในส่วนที่เข้มที่สุดของตามต้นแบบนะคะและส่วนสว่างที่สุดเราก็จะลงสีจืดๆไม่ก็ปล่อยขาวไปเลยส่วนสีที่ความเข้มระดับกลางๆก็ลองปรับเอาดูเองนะพอลงตามธัมบ์เนลเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะเอาจริงๆจากหลักการที่ว่าไปทั้งหมดไม่จำเป็นต้องหยิบมาใช้ทุกอย่างในภาพเดียวก็ได้นะคะควรเลือกสักอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ2อย่างไปก่อนแล้วค่อยมาดูทีหลังว่าตัวเองชอบหลักการไหนมากที่สุดหลังจากนั้นก็อาจจะหยิบหลักการนั้นมาใช้บ่อยๆนะคะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้วิธีวาดโครงร่างแล้วก็ไปต่อกับวิดีโอนี้ของลินได้นะคะมีทำไว้ให้ทุกคนแล้วบ๊ายบายจ้า